กูจะไปขโมยของขอขอบคุณวิดีโอจากช่องที่ปรากฏทางหน้าจอเข้าไปดูได้นะ2 มือหยิบรถเข็น2 เท้าก้าวเข้ามาแล้วก็มาหยิบยาไอแบบผงจากนั้นก็เศษดินที่เคยฝังซากศพแม่มึงรับประกันคุณภาพเนื้อหมาสไลด์สิ่งที่คนสกลชอบแดกไส้หมาที่ขาดไม่ได้เลยในการทำเมนูของเราวันนี้นมจากเต้าหมาไขมันหมาเฮ้ยเดี๋ยวกูลืมของโปรดกูไปได้ไงเนี่ยไอ้เฮียนี่มันขาดไม่ได้นะเนี่ยแม่งเอามานี่เอามานี่เอามานี่แม่งเอามาให้หมดกูมองหมดร้านนี่แหละเอาเฮียนี่ด้วยใส่ไปให้หมดโอเคพร้อมไอ้เฮียไปใครตามกูมาไหมเนี่ยเฮ้ยเพื่อนมันหีหมาดีกว่าหีหมาพ่อมึงสิเทกระจาดมึงออกมาดิจากนั้นก็เทกระจาดอีกรอบจัดไปลำแรกให้แกะไขมันหมาออกมาเอาเคียงว่าแล้วแกะจากนั้นก็ใช้ท่ากังนำสไตล์เอาไขมันหมาบดลงในถาดเอาความบันบนหน้ากูบดลงไปด้วยแล้วก็คิดตีนกูนี่แหละจากนั้นก็เอาเนื้อหมาสไลด์ออกมาโยนแม่งแต่ก่อนหน้านั้นเราจะลองชิมรสชาติของมันดูก่อนว่าจะเป็นยังไงแงบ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 เตรียมเอาเนื้อหมาวางบนเขียงแล้วก็ใช้ท่าเบอร์เซิร์กปาดพอจากนั้นให้เอาเนื้อมาสไลด์ที่หั่นแล้วแปะลงไปในไขมันหมาแบบนี้มึงตรงเอาไว้นะแบบนี้เฮ้ยไปยองเนสกำลังเรียกหาออกมาแน่ก็ยังชั่วได้เติมพลังงานแล้วเป็นไงล่ะเดินหน้าเต็มกำลังสวิตช์ออนแล้วก็ทาไขมันหมาลงในหม้อที่กูตีทุกวันแบบนี้ส่วนที่เหลือก็เอาออกมาจากนั้นก็เติมน้ำนมหมาลงไปแบบนี้โอ๊บสิไอสัตว์ลอยเฮียเลยใส่แม่งไปจากนั้นก็เอาผงย้ายออกจากขวดที่เฮียนี้ออกมาเยอะๆกูอยากใส่แต่แม่คิดดูแล้วใส่แค่นี้พอนั้นก็ใส่เศษดินจากหลุมศพแม่มึงใส่ลงไปและพระเอกของเราในวันนี้ลำไส้หมาแกะออกมาพูดแบบแล้วใส่ลงไปให้หมดนี่มึงไปล้างห้องน้ำรอเลยดูสิเป็นไงกูว่าน่าจะสุกแล้วแหละเอาแม่งออกมาได้เวลาให้อาหารสัตว์แล้วเค็มชิบหายนั่นดิแต่กูชอบอะไรเค็มๆเอานิ้วมึงมานี่กูจะดูดจบมือนี่มึงเตรียมเป็นโรคไตกันได้เลย